สวัสดีค่ะพายุผ่านพ้นไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสวนหลังพายุผ่านไป พายุลูกนี้โชคดีหน่อยที่ลมไม่แรงค่ะ ลมไม่แรงมาก แต่ฝนตกช่ำเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ น่าจะต้องรอให้ดินแห้งกว่านี้สักนิด ถึงจะมาจัดการกับหญ้าได้นะคะ เป็นไปตามคาดค่ะ งาม ผักก็งามนะคะหญ้าก็งามค่ะ นี่เป็นมันสีส้ม ฟักทองตรงนี้นี่ฟักทองไทยเรา ฟักทองไทยเลื้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เก็บยอดไปกินได้ เอาไปเอามานี่ฟักทองถ้าจะโตกับมะละกอเนี่ยมะละกอก็งาม เดี๋ยวต้องมาใส่ปุ๋ยนะคะมะละกอนี่ฟักทองปลูกในถุงดินได้น้ำฝนไปชุ่มฉ่ำนี่ติดลูกนี่นะคะสวยงามลูกตุมุตุมิมากเลย ลูกเล็กดีอ่ะนี่เกือบพวงเกือบพวงค่ะนี่โหระพากะเพราน้อยนี่นะคะโอ้เย้มะเขือพวงดอกมาแล้วเดี๋ยวต้องมาใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่นะนี่ติดลูกแล้วกำลังน่ารักเลยตุมุตุมินี่นะฟักทองแล้วก็นี่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรแต่นี่แขนงต้องเอาออกเจอแขนงต้องเอาออกนะคะงามมากค่ะหญ้างามมากค่ะเดี๋ยวไปดูนี่เป็นฟักไม่ใช่ค่ะนี่แตงไทยตรงนี้เป็นแตงไทยยังไม่มีวี่แววเลยนี่เป็นกระเจี๊ยบและมะระขี้นกเลื้อยขึ้นต้นกระเจี๊ยบเลยเดี๋ยวต้องมาย้ายออกละมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่ให้กระเจี๊ยบเอาขี้ไก่มาใส่ให้กระเจี๊ยบซะหน่อยไม่ยาวเฟือยเลยลงดินไปแล้วยอดขึ้นมาลูกขึ้นมาค่ะขึ้นมาคุณต้องมาอยู่บนนี้ค่ะนี่นะคะหนวดหักไปแล้วขออภัยนะคะถ้าจะยักซะหน่อยนี่นี่นะครับฟักทองค่ะนี่คือแดดตอน6 โมงเย็นช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นก็จะมืดช้าหน่อยนะแต่พอดีวันนี้ต้องไปซื้อของเข้าร้านมีเวลาอยู่ในสวนไม่มากมาถ่ายอัปเดตให้ดูกันก่อนโอ้พริกนะเป็นพริกชี้ฟ้าส่วนตรงนั้นไม่รู้พริกอะไรไม่รู้ว่าพริกกะเหรี่ยงหรือพริกอะไรนี่กะเพราโตแล้วกะเพราเริ่มโตแล้วค่ะนี่ปลูก3 ต้นไปเลยนี่นะคะขมิ้นขาวก็โอเคเลยขมิ้นขาวงามมากหญ้าคลุมหมดแล้วมองไม่เห็นเลยบางต้นไม่เห็นแล้วโหระพางามมากค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาตัดปล่อยไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาตัด
ดูมะเขืออันนี้ก็คือมะเขือสีดอนี่พริกจินดานะนี่พริกจินดานี่มะเขือสีดาของเรานี่เป็นมะเขือมินิ ไมโครของเราเย้ปลูกตั้งใจปลูกไว้แต่งจานลูกตัวมุตัวมิเนี่ยดกอยู่นะแต่มองไม่เห็นละ ดกอยู่นะนี่ลามมาหาพริกแล้วเดี๋ยวต้องตัดแต่งใหม่ตรงนี้ก็เป็นกะเพราขจรโตไหมอ่ะขจรปีนี้โตช้าจังเลยขจรปีนี้โตช้ามากจะทันได้กินดอกไหมเนาะโอเคค่ะวันนี้มาโอ้แตงกวาเดี๋ยวพาไปดูแตงกวาก่อนแต่งร้านค่ะนี่เป็นแต่งร้านแต่งร้านนะคะนี่จะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นี่เป็นปีที่2ทำไมลูกสั้นแต่งร้านปี2ลูกสั้นจ้ะนี่ผักบุ้งแก้วอ่ะผักบุ้งแก้วได้น้ำไปงามมากโอเคค่ะจบการรายงานจบการอัปเดตตรงนี้เป็นถั่วฝักยาวว่าจะจบซะหน่อย ดูถั่วฝักยาวกันเนี่ยถั่วฝักยาวนี่ถั่วฝักยาวค่ะทำไมใบเล็กๆปีที่แล้วปลูกนี่ใบใหญ่มากปีนี้ใบเล็กๆปลูกผิดพันธุ์หรือเปล่าเนี่ยไปจริงแล้วรอบนี้ไปจริงแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามสวัสดีค่ะ